อยากจะมาเล่าเรื่องน่าตื่นเต้นให้ทุกๆคนได้ฟังนะคะ ซึ่งเรื่องนี้เกิดขึ้นก็เพราะว่าเพื่อนร่วมงานของสามี คุณแม่ของเขานั้นได้เข้าโรงพยาบาลโรคประสาทเพราะว่าแม่มีอาการไม่ค่อยดีเหมือนคนเป็นโรคจิตก็เลยต้องแอดมิทอยู่ที่โรงพยาบาลเสร็จแล้วเพื่อนร่วมงานคนนี้ก็ได้บอกกับสามีแล้วให้สามีฟังแล้วก็บอกว่าที่บ้านเขาน่ะมีอะไรที่แปลกประหลาดมาตั้งแต่ที่เขาเป็นเด็กแล้วซึ่งเขาอยู่บ้านหลังนั้นมามากกว่า20 ปีแล้วเขารู้สึกกลัวมากเวลาที่อยู่ในบ้านกลัวตกใจกลัวเป็นประจำเพราะว่าประตูบ้านปิดเองหรือว่ามีของหล่นเขาก็เลยคิดว่าที่บ้านน่าจะมีผีแน่ๆเลยสามีได้ฟังแล้วก็เลยบอกว่าเผื่อว่าดิฉันอาจจะช่วยได้เดี๋ยวลองถามก็กลับมาถามดิฉันดูดิฉันก็บอกว่าก็ไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนนะลองไปช่วยดูก็ได้เผื่อว่าจะช่วยได้เราก็เลยไปกันในเย็นวันหนึ่งวันนั้นที่ไปมีเพื่อนร่วมงานของสามีแล้วก็พี่ชายของเขาดิฉันเข้าไปแล้วเราก็นั่งกันอยู่ที่ห้องรับแขกเสร็จแล้วดิฉันก็ตั้งจิตเป็นสมาธินั่งสมาธิเพื่อที่จะส่งกระแสจิตไปถึงดวงวิญญาณที่อยู่ในบ้านหลังนั้นนั่งสมาธิไปสักพักหนึ่งก็ตกใจลืมตาขึ้นมาแล้วก็มองหน้ากันเพราะว่าเราทั้ง4 คนได้ยินเสียงวิ่งข้างบนหลังคาตึงทั้งที่บ้านหลังนั้นเป็นบ้านชั้นเดียวข้างบนไม่มีใครเพราะว่าเป็นบ้านชั้นเดียวเราก็เลยรู้ว่าเขามาได้ทักทายเราแล้วนะดิฉันก็เลยนั่งสมาธิต่อนั่งไปได้สักพักหนึ่งก็เริ่มเห็นว่ามีใครแอบอยู่หลังกำแพงมีใครแอบอยู่หลังเก้าอี้หลังโต๊ะไม่ยอมเข้ามาให้ดิฉันได้พูดคุยด้วยเสร็จแล้วสักพักหนึ่งก็เริ่มได้ยินเสียงกระซิบที่หูบอกว่าคนในบ้านหลังนี้เขาชอบทะเลาะกันดิฉันได้ยินดังนั้นก็เลยถามเจ้าของบ้านทั้ง2 คนเขาก็บอกว่าใช่พวกเราทะเลาะกันบ่อยมากเมื่อดิฉันได้ยินคำยืนยันนั้นแล้วดิฉันก็หลับตานั่งสมาธิต่อก็เด็กคนนี้ดวงวิญญาณดวงนี้ซึ่งเป็นเด็กก็เล่าเรื่องให้ดิฉันฟังว่าพวกเขามีอยู่ด้วยกันทั้งหมด4 ตนก็คือมีผีทั้งหมด4 ตนทั้ง4 คนนี้นั้นเป็นพี่น้องกันคนโตอายุมากที่สุดเนี่ยอายุ 17-18 ปีคนเล็กสุดก็ประมาณ7 ขวบเขาก็เล่าให้ฟังว่าในอดีตสถานที่แห่งนี้เมื่อประมาณ100 กว่าปีที่แล้วเป็นสวนบ้านเขาเป็นบ้านไม้อยู่ในสวนในคืนนั้นมีไฟไหม้พ่อกับแม่เขาลุกขึ้นมาแล้วบอกว่าลูกๆรอพ่อกับแม่อยู่ที่นี่นะพ่อกับแม่จะไปดับไฟอย่าไปไหนนะลูกๆได้ยินแล้วก็รอพ่อแม่อยู่ที่บ้านพ่อกับแม่ออกไปดับไฟแต่เมื่อกลับมาถึงบ้านก็เจอสภาพที่ต้องตกใจมากพ่อกับแม่ก็ไม่คาดคิดว่าไฟนั้นลามมาจนถึงบ้านลูกทั้ง4 คนตายอยู่ในบ้าน4 คนตายอยู่ในบ้านแล้วแต่ด้วยความที่ดวงวิญญาณของเขาจำได้ว่าพ่อแม่บอกว่าให้รออยู่ที่นี่นะเขาก็ยังคงรออยู่จนมาถึงปัจจุบันก็ยังรออยู่นะวันนั้นที่ดิฉันไปเสร็จแล้วเราไปเดินดูในบ้านกันก็เดินเข้าไปดูในบ้านจนเข้าไปถึงสถานที่หนึ่งก็คือห้องนอนของแม่ที่เป็นโรคจิตอยู่โรงพ
พยาบาลดิฉันก็เห็นภาพแล้วก็รู้สึกขนลุกข้างในห้องนอนแม่เต็มไปด้วยตุ๊กตาเต็มไปหมดเลยเสร็จแล้วดิฉันได้ยินเสียงกระซิบอีกว่าแม่เขาขี้โมโหดิฉันก็เลยถามเจ้าของบ้านต่อว่าแม่ของเธอขี้โมโหจริงหรือเปล่าเขาบอกว่าจริงแม่ฉันขี้หงุดหงิดขี้โมโหง่ายมากกรีดกราดตลอดและในสถานที่แห่งนั้นที่เป็นห้องนอนของแม่เขานั่นเองเป็นแหล่งรวมของดวงวิญญาณทั้ง4ดวงเพราะว่ามีตุ๊กตาซึ่งแบบพวกเขาได้เล่นกันเสร็จแล้วเราก็กลับไปที่ห้องนั่งเล่นกันอีกครั้งหนึ่งก็ดวงวิญญาณเขาก็ได้บอกดิฉันให้ฟังว่าด้วยความที่เขาไม่รู้ว่าเขาตายแล้วพ่อกับแม่บอกว่าให้รอเขาก็รออยู่หน้าที่ที่เดิมแต่ที่เดิมนั้นปัจจุบันได้เปลี่ยนจากสวนกลายมาเป็นเมืองกลายมาเป็นบ้านที่สร้างขึ้นมาหลังใหม่แต่พวกเขาไม่รู้พวกเขาคิดว่าบุคคลเหล่านี้เข้ามาอยู่ในบ้านเขาก็เลยแกล้งทุกอย่างปิดประตูเสียงดังทำของหล่นวิ่งเสียงดังอยู่บนหลังคาบ้านทำทุกวิถีทางให้คนในบ้านตกใจกลัวเพื่อที่พวกเขาจะได้ออกไปจากบ้านแต่ณตอนนี้เขารู้แล้วว่าเขาได้ตายไปแล้วว่าเขาเป็นดวงวิญญาณเขาเข้าใจแล้วเขาเข้าใจทุกอย่างแล้วดิฉันก็เลยตั้งจิตเป็นสมาธิเพื่อจะแผ่บุญกุศลให้พวกเขาได้ไปเกิดในภพภูมิใหม่ขณะที่ดิฉันกำลังตั้งจิตมั่นเพื่อแผ่กุศลไปให้พวกเขานั้นดิฉันก็ได้มองเห็นดวงวิญญาณทั้ง4ดวงเปล่งประกายเป็นแสงสว่างสวยงามมากพวกเขากำลังจะไปแล้วแต่เขาบอกดิฉันว่าก่อนที่ฉันจะไปกันมีสิ่งหนึ่งที่อยากจะขอได้โปรดขออโหสิกรรมกับเจ้าของบ้านให้ด้วยเพราะว่าพวกเขาได้ทำให้เจ้าของบ้านตกใจกลัวมานานมากแล้วดิฉันก็เลยบอกกับเจ้าของบ้านไปเจ้าของบ้านก็ตกปากรับคำว่าให้อโหสิกรรมหลังจากหมดคำว่าให้อโหสิกรรมเท่านั้นเองดวงวิญญาณทั้ง4ดวงได้ล่องลอยขึ้นไปบนฟากฟ้าเป็นประกายสวยงามมากดิฉันก็ได้รับรู้ได้เลยว่าพวกเขาได้ไปเกิดแล้วดิฉันก็รู้สึกเป็นสุขใจเหลือเกินหลังจากผ่านไปในวันนั้นเจ้าของบ้านซึ่งเป็นผู้ร่วมงานกับสามีก็ได้บอกว่า3 วันถัดไปแม่ของเธอก็ได้กลับมาอยู่บ้านหายจากอาการเป็นบ้าเสร็จแล้วเธอก็รับรู้ได้เลยว่าบ้านที่เคยอยู่มา20 กว่าปีเปลี่ยนไปมากบ้านไม่เหมือนเดิมข้างในบ้านมีความสงบเป็นสุขเหลือเกินไม่มีเสียงดังรบกวนไม่มีเสียงปิดประตูโครมครามไม่มีของหล่นโดยที่ไม่มีสาเหตุแล้วเขารู้สึกสบายใจที่อยู่ในบ้านหลังนั้นจากเหตุการณ์ที่ดิฉันได้พบมาในครั้งนี้ก็อยากจะบอกให้ทุกท่านทราบว่าบางครั้งสิ่งที่เรามองไม่เห็นที่ทำให้เรากลัวนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นก็เพราะว่าพวกเขาทำให้เรารับรู้ว่ามีพวกเขาอยู่นะเขาต้องการความช่วยเหลือเขาอาจจะเห็นแสงสว่างจากเราเขาอาจจะมองเห็นว่าเราเป็นผู้ที่ช่วยเหลือเขาได้ก็ขอให้ตั้งสติให้มั่น
แล้วก็แผ่เมตตาแผ่ส่วนกุศลไปให้พวกเขานี่คือสิ่งที่เราจะสามารถทำได้ดีที่สุดก็ขอจบเรื่องเล่าในวันนี้นะคะเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นแล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่คาดคิดมาก่อนว่าจะได้ทำและวันหลังก็จะมาเล่าเหตุการณ์อื่นๆให้ฟังอีกนะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ